สวัสดีค่ะกวางนะคะคลิปในวันนี้เราจะมารีวิวสีน้ำ Winsor & Newton รุ่น Professional ค่ะเราก็ได้ซื้อสีน้ำนี้มาใหม่นะคะและแน่นอนค่ะว่าเมื่อซื้อสีน้ำมาใหม่เราก็จะมาเทสสีน้ำด้วยการทำ Color Swatch ในสมุดเล่มนี้และเท่านั้นยังไม่พอเราจะมาเปรียบเทียบคุณภาพกับรุ่น Cotman ที่เราใช้อยู่ให้ดูกันด้วยนะคะว่าแบบ Professional มันดีกว่ามากน้อยแค่ไหนซึ่งบางคนอาจจะกำลังหาซื้อสีน้ำเป็นครั้งแรกหรือบางคนอาจจะใช้แบบเกรดนักเรียนอยู่แล้วก็กำลังจะตัดสินใจว่าจะขยับไปใช้แบบเกรดศิลปินดีไหมก็หวังว่าคลิปนี้ของเราจะสามารถช่วยในการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะใครที่ไม่ได้คิดจะซื้อก็ขอบคุณที่มาแวะชมค่ะ Winsor & Newton Professional กล่องนี้นะคะจะมี12สีเป็นแบบก้อนกล่องที่ใส่จะเป็นกล่องเหล็กสีดำด้านหลังของกล่องเหล็กนี้นะคะจะมีห่วงเอาไว้ใส่นิ้วโป้งสำหรับคนที่อาจจะออกไปยืนวาดนอกสถานที่อะไรแบบนี้ค่ะผิดด้านโอเคถูกละก็แบบนี้นะคะค่อนข้างถนัดมืออยู่ค่ะไม่ได้หนักอะไรน่าจะถือนานๆได้อยู่ส่วนข้างในอันนี้จะเป็นกระดาษที่เขาให้มาสวอตช์สีค่ะแล้วก็นี่จะเป็นสีทั้ง12สีที่เขาให้มานะคะมีที่ให้ผสมสีทั้งหมด9หลุมเป็นเหมือนถาดหลุมด้านบน4หลุมแล้วก็ด้านล่างจะเป็นหลุมตื้นๆแบบเป็นสโลปเอียงลงมาอีก5หลุมเดี๋ยวเรามาแกะสีออกจากห่อพลาสติกกันนะคะเราจะเก็บห่อที่เป็นกระดาษเอาไว้แปะในสมุดสีของเราด้วยเอาไว้ดูพวกชื่อรหัสแล้วก็ส่วนผสมเวลาที่อยากจะซื้อสีแบบหลอดมาเติมค่ะระหว่างที่เราแกะอยู่นี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องราคาให้ฟังกันคร่าวๆค่ะปกติสีน้ำเนี่ยหลักๆจะแบ่งออกเป็น3เกรดนะคะคือเกรดเริ่มต้นเกรดนักเรียนหรือว่าเกรดสตูดิโอแล้วก็เกรดศิลปินสำหรับยี่ห้อ Winsor & Newton เนี่ยจะทำมา2เกรดก็คือเกรดนักเรียนกับเกรดศิลปินค่ะซึ่งเราจะขออ้างอิงราคาจากร้าน CW Art นะคะเกรดนักเรียนแบบกล่องพลาสติก12สีจะอยู่ที่ราคา980 บาทแต่ถ้าเป็นกล่องเหล็ก12สีจะราคา 1,020 บาทถ้าเป็นกล่องเหล็ก24สีแบบกล่องสีฟ้าของเราราคา 1,850 บาททีนี้มาดูทางด้านของเกรดศิลปินกันบ้างค่ะแบบกล่องเหล็ก12สีซึ่งก็คือตัวที่เรากำลังจะรีวิวนี้นะคะราคา 1,960 บาทและแบบ24สีราคา 2,830 บาทจะเห็นว่าราคาค่อนข้างต่างกันมากๆเลยค่ะอย่างตัวกล่องเหล็ก12สีของทั้ง2รุ่นนี้ราคาต่างกันเกือบ2เท่าเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของคุณภาพเราจะมาทดสอบเปรียบเทียบกันให้ดูหลังจากที่เราทำสวอชเสร็จแล้วนะคะก็แกะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาห่อกระดาษพวกนี้มาแปะไว้ในเล่มนี้นะคะรางที่ใส่สีน้ำนี้ถอดได้นะคะเผื่อใครรู้สึกว่าที่ผสมสีมันเกะกะอยากจะเอาออกไปวางที่อื่นหรือว่าจะเอาออกมาทำความสะอาดด้านล่างก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำเพื่อ activate สีให้พร้อมใช้ก่อนนะคะรอสัก30 วินาทีน่าจะใช้ได้แล้วค่ะมาเริ่มกันเลยสำหรับส่วนนี้นะคะเราจะตีเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็ระบายสีเรียงตามลำดับสีที่เขาให้มาค่ะสีแรกเป็นสีชื่อ Winsor Yellow ซึ่งเรารู้สึกประทับใจมากค่ะคือเราอาจจะไม่คุ้นเองก็ได้เราใช้ผู้กันปาดสีด้วยความเคยชินแบบตอนที่ใช้กับรุ่น Cotman แต่สีมันติดผู้กันออกมาเยอะมากๆแล้วสีก็สดมากด้วยสีที่2นะคะชื่อสี Lemon Yellow เป็นสีที่มีในรุ่น Cotman ค่ะสีเหลืองสีแรกนี้ถ้าจำไม่ผิดจะไม่มีในเซต Cotman ของเรานะคะแต่ถ้าแบบหลอดน่าจะมีค่ะสีที่3 Winsor Red
คือเราค่อนข้างชอบสีที่เขาให้มาในเซตนี้นะคะมีสีเหลือง2สีสีแดง2สีแต่บางคนอาจจะสงสัยว่าสีมันก็คล้ายกันมากจะให้มาทำไมซึ่งในกล้องนี้อาจจะดูไม่ค่อยเห็นถึงความแตกต่างระหว่าง2สีนี้สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยสีนึงจะเป็นโทนร้อนส่วนอีกสีนึงจะเป็นโทนเย็นโทนร้อนโทนเย็นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบสีแดงสีส้มสีเหลืองคือโทนร้อนส่วนสีเขียวสีม่วงสีน้ำเงินคือโทนเย็นอะไรแบบนั้นนะคะคือจริงๆแล้วทุกสีมันจะมีโทนที่ร้อนกว่ากับโทนที่เย็นกว่าอยู่ค่ะอย่างเช่นสีแดง2สีนี้สีแดงสีแรกเนี่ยจะออกไปทางสีส้มก็คือเป็นโทนที่ร้อนกว่าสีน้ำเงินคู่นี้ก็เหมือนกันค่ะสีแรกจะเป็นโทนที่ร้อนกว่าแล้วก็สีที่2จะเป็นโทนที่เย็นกว่าซึ่งเราค่อนข้างเสียดายที่สีเขียวมีสีเดียวเพราะว่ารุ่นคอตแมนที่เราใช้อยู่เนี่ยเขาจะให้สีเขียวมา2โทนเหมือนกันแต่ว่าเซตนี้มีสีเหลือง2สีกับสีน้ำเงิน2สีก็น่าจะผสมออกมาได้สีเขียวหลายเฉดอยู่เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะทำช่องเล็กเสร็จแล้วก็มาที่ช่องใหญ่นะคะความต่างของ2ส่วนนี้ก็คือส่วนที่2เราจะระบายจากสีสดแล้วก็ไล่ลงมาเป็นสีให้มันจางลงเรื่อยๆค่ะส่วนเส้นดำที่คาดไว้ก็เพื่อที่จะดูว่าสีแต่ละสีมีความโปร่งแสงหรือทึบแสงมากน้อยแค่ไหนถ้าโปร่งแสงมากก็จะเห็นแถบดำชัดถ้าโปร่งแสงน้อยก็จะเห็นไม่ชัดค่ะด้านบนช่องนะคะเราจะเขียนชื่อสีรหัสสีแล้วก็รุ่นสีเอาไว้ค่ะในเซตนี้ส่วนใหญ่สีจะเป็นรุ่น1นะคะหรือว่าซีรีส์1มีซีรีส์2 1สีแล้วก็ซีรีส์4 1สีซึ่งแต่ละซีรีส์เนี่ยราคาจะต่างกันค่ะโดยซีรีส์1จะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดก็มาเริ่มจากสีแรกนะคะคือเราชอบมากอาจจะพูดเรื่องนี้ซ้ำหลายรอบนะคะแต่ว่าเราชอบมากจริงๆที่ว่าแตะสีนิดเดียวแล้วมันออกมาเยอะค่ะจนเราต้องเอาสีด้านล่างออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่จางพอค่ะทีนี้ก็มาถึงช่วงเปรียบเทียบระหว่างรุ่น Cotman กับรุ่น Professional กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอากระดาษออกมาจากเล่มก่อนจะได้ดูง่ายๆเทียบกับแบบ24สีอาจจะดูยากไปหน่อยเอาแบบ12สีด้วยกันมาเทียบดีกว่าของ12สีก็จะเป็นกล่องนี้นะคะสิ่งแรกที่เราสังเกตเห็นก็คือถึงแม้ว่าจะ12สีเหมือนกันแต่สีที่ให้มากับไม่เหมือนกันค่ะแล้วก็สีบางสีดูผ่านๆแล้วค่อนข้างจะคล้ายกันแต่ว่ามันไม่ใช่สีเดียวกันค่ะสีเขียวนี้นะคะของ Cotman ชื่อ Sap Green ส่วนของรุ่น Professional จะชื่อ Permanent Sap Green ค่ะซึ่ง Sap Green ของ Cotman เนี่ยมันจะออกสีเหลืองมากกว่า Permanent Sap Green ของรุ่น Professional ค่ะเดี๋ยวเราขอเช็ครหัสของสีทั้ง2รุ่นนี้ก่อนนะคะนี่ค่ะSap Green ของ Cotman จะเป็นรหัส599ส่วน Permanent Sap Green ของ Professional จะเป็นรหัส503แล้วก็ Ultramarine นะคะรหัส660ส่วน French Ultramarine รหัส263
แล้วก็2สีที่ชื่อเดียวกัน Burnt Sienna คอตแมนรหัส 074 Professional ก็รหัส 074 เหมือนกันค่ะ Yellow Ochre ก็รหัสเดียวกันทั้ง2รุ่นงั้นเอา2นี้ไปทดสอบกันนะคะเราจะทดสอบ2แบบค่ะแบบแรกก็คือไม่ทำให้สีเปียกน้ำก่อนแต่จะใช้ผู้กันที่เปียกหมาดๆปาดสี3ครั้งแล้วก็เอามาระบายบนกระดาษค่ะเพื่อที่จะดูว่าถ้ามีน้ำแค่นิดเดียวเนี่ยสีจะติดมาที่ผู้กันมากแค่ไหนก็จะแบ่งเป็นทางซ้ายรุ่น Cotman นะคะแล้วก็ทางขวารุ่น Professionalส่วนสีชื่อ Burnt Sienna แล้วก็ Yellow Ochre เริ่มจาก Cotman ก่อนนะคะก็ถือว่าสีออกมาดีอยู่เหมือนกันนะมาต่อกันที่รุ่น Professional ค่ะโอเคจะเห็นว่าสีที่ออกมาค่อนข้างเยอะกว่าแบบ Cotman นะคะแล้วก็สามารถระบายต่อได้เรื่อยๆสีไม่ค่อยจางลงมากเท่าไหร่เลยค่ะมาลองสี Yellow Ochre กันบ้างนะคะCotman แล้วก็ Professional ผลที่ได้ก็ออกมาเหมือนกันทั้ง2สีเลยค่ะทีนี้มาถึงวิธีที่2คือทำให้สีเปียกน้ำก่อนค่ะวิธีนี้เป็นวิธีที่เราใช้สีน้ำกันแบบทั่วๆไปเริ่มจาก Cotman นะคะสีค่อนข้างเข้มเลยค่ะแล้วแบบ Professional โหเข้มมากก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสีน้ำ Winsor Newton รุ่น Professional แล้วก็การเปรียบเทียบกับรุ่น Cotman ในความเห็นของเรานะคะเราชอบตรงที่แค่ใช้ผู้กันแตะนิดเดียวสีก็ออกมาเยอะมากๆแล้วซึ่งต่างจากรุ่น Cotman ที่เราใช้อยู่3สีนี้เราค่อนข้างใช้เยอะค่ะเพราะว่ามันเป็นแม่สีอะเนาะแต่สีที่เป็นปัญหามากที่สุดสำหรับเราเลยก็คือสีเหลืองค่ะคือเราต้องขูดแล้วขูดอีกกว่าจะได้สีที่มันออกมาดูสดอะค่ะเพราะฉะนั้นตอนที่เราเทสสีแรกนี่เรารู้สึกหลงรักกับรุ่น Professional นี้มากเลยค่ะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพสีนะคะเราว่ารุ่น Cotman ก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรแล้วค่ะแค่ต้องขูดสีออกมาเยอะหน่อยส่วนตารางผสมสีแบบแผ่นนี้นะคะของเซตนี้เราจะทำให้ดูในโอกาสหน้าค่ะถ้าใครสนใจก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย